เจริญพรนะญาติโยม3 ทุ่มแล้วมาก็คุยโทรศัพท์กับโยมนี่ก็เดินตามไม่ได้ดูโยมหันหลังอ้าวตามมา3 ทุ่มแล้วโยมคุยธุระกับโยมที่เป็นคณะกรรมการวัดอันนี้ก็เดินตามมานู้นเกือบจะถึงข้างหลังวัดนั่นแหละโยมหันหลังมาอ้าวมีคนเดินตามมาก็เลยอุ้มเขากลับหน่อยอุตส่าห์ตามให้กำลังใจ3 ทุ่มโยมลองคิดดู3 ทุ่ม เดินตามหลังคุยโทรศัพท์ว่าไปคุยให้ห่างจากเด็กๆท่องมนต์เพราะว่าคุยไปแล้วโยมไม่รู้เรื่องแต่ก็ท่องบทสวดแต่มีตัวนี้ให้กำลังใจหรือให้กำลังใจดูตาโยม